สืบเนื่องจากเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่24เมษายนได้เกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำอย่างหนักใน2อำเภอคืออำเภอวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายรวม107หลังคาเรือนแยกออกเป็นอำเภอวิเชียรบุรีได้รับความเสียหาย7ตำบลจำนวน87หลังคาเรือนส่วนอำเภอศรีเทพได้รับความเสียหาย2ตำบลจำนวน17หลังคาเรือนสิ่งปลูกสร้าง3หลังคาเรือนเบื้องต้นส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อการช่วยเหลือโดยเฉพาะบ้านของนายทองอยู่พรหมชมชาอายุ67ปีเลขที่105/2หมู่12ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีได้ถูกแรงลมพายุพัดกระหน่ำอย่างหนักจนหลังคาบ้านปลิวหายทั้งแถบตัวบ้านลักษณะชั้นเดียวซึ่งเป็นอิฐบล็อกถูกพายุพัดกระหน่ำจนพังถล่มทั้ง4ด้านเสียหายอย่างสิ้นเชิงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านได้รับความเสียหายรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้สบศรี485นครสวรรค์ถูกกำแพงอิฐล้มใส่จนหลังคายุบกระจกด้านข้างแตกอีกทั้งช่วงเวลาเกิดเหตุภายในตัวบ้านมีนางประมวลพรหมชมชาอายุ65ปีอาศัยอยู่กับหลานสาวคือเด็กหญิงณัฐการพรหมชมชาอายุ4ขวบถูกกำแพงอิฐบล็อกพังถล่มทับได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนขาศีรษะและตามลำตัวเคราะห์ดีที่หลานสาววัย4ขวบไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดซึ่งขณะเกิดเหตุนายทองอยู่พรหมชมชาอายุ67ปีเดินไปบ้านอีกหลังซึ่งอยู่ใกล้กันได้แต่มองพายุพัดถล่มจนบ้านพังคาตาโดยทุกคนคิดว่ายายกับหลานต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอนแต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากขณะที่นายพิบูลย์ หัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพันโทเชิดพงษ์ช่วยบำรุงผู้บังคับกองพันฐานม้าที่18กรมฐานม้าที่3กองพลฐานม้าที่1นำกำลังพลทหารลงพื้นที่เข้าสนับสนุนขนย้ายเข้าของเครื่องใช้ที่เสียหายและซ่อมแซมบ้านเรือนร่วมกับนายสุเมธ ธีรนิตินายอำเภอวิเชียรบุรีและนายประกรณ์ตั้งใจตรงนายอำเภอศรีเทพเหล่ากาชาติจังหวัดเพชรบูรณ์กิ่งกาชาติอำเภอวิเชียรบุรีกิ่งกาชาติอำเภอศรีเทพร่วมพบปะพูดคุยเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกับผู้ประสบเหตุวาตภัยและมอบถุงยางชีพเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นพร้อมทั้งกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสำรวจช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป